มอร์กาน่าสายซับดาเมจตัวใหม่มาแล้วบอกเลยตัวนี้มันอาจจะเก่งกว่าที่คุณคิดก็ได้นะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยตัวมอร์กาน่าก็ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆคนกำลังตั้งข้อสงสัยว่าตัวละครเนี้ยเราจะสุ่มดีไหมพี่ตัวละครมันเก่งหรือเปล่าคุ้มค่าที่จะต้องเอาไหมถ้าเราไม่ได้เล่นทีมไฟไม่ได้เล่นทีมมืดเราจะเอามันดีหรือเปล่าสำหรับตัวละครนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าในการจัดทีมไปเนี่ยสำหรับตัวมอร์กาน่าถ้าสาย PVE มอร์กาน่าสามารถไปได้กับทุกทีมถ้าสาย PVP อาจจะต้องเฉพาะทางนิดนึงสำหรับตัวละครมันนะครับในความสำคัญเนี่ยคือจะบอกได้เลยว่าสำคัญนั้นไม่ต่างกับตัววิเวียนนะครับถ้านับในความสำคัญเนี่ยไม่ได้ต่างกับตัววิเวียนเลยเพราะว่าตัวละครมันเก่งมากนะคือผมไม่ได้อวยเด้อแต่ว่าเราเนี่ยจะมาอธิบายแล้วก็ทดสอบให้ดูว่าความเก่งมันไอที่พี่พูดมาเนี่ยมันเก่งทางด้านไหนประมาณไหนนั่นเองเนาะสำหรับตัวละครมันนะครับจะโดนเลทหรือเปล่าวะเนี่ยผมอะเบื่อเกมนี้มากตรงที่ว่าผมนั่งตัดคลิปแล้วผมก็จะต้องมาตัดรูปโปรไฟล์ปิดบังมันนี่แหละคือติดเรทยับเลยอะในส่วนของการเล่นของตัวน้องนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับตัวของวิเวียนเนี่ยเน้นสิงเพิ่มโจมตีทำให้ตัวดาเมจนั้นแรงขึ้นแต่ตัวน้องเน้นบัฟให้กับทั้งทีมไม่ว่าจะเป็นคริหรือดาเมจคริหรือเพิ่มโจมตีเนี่ยที่ได้กับทั้งทีมเลยและสามารถเอาไปเล่นได้กับทุกทีมเหมือนเดิมเลยนั่นเองเนาะในส่วนของตัวละครมันนะครับถ้าสมมุตินะว่าเราจะเปรียบเทียบกับตัววิเวียนนะครับมันเฉพาะทางไหมก็มีเฉพาะทางนิดนึงอย่างล่าสุดเนี่ยเอาไปคอมโบกับเกนบุให้เกนบุเป็นตัวดาเมจหลักอย่างตัวของมอร์กาน่าเองเนี่ยก็จะสามารถบัฟให้กับทีมนะครับได้ทั้งทีมเลยและที่สำคัญเนี่ยตัวน้องสามารถไปได้กับทุกในส่วนของมังกรเลยถึงแม้เราจะไม่เล่นไฟก็ตามเพราะว่าไอเอเลเมนธาตุเนี่ยถ้าเราเอาไปเล่นกับมังกรอื่นมันก็ได้รับได้เหมือนกันนะครับสามารถปลดปล่อยได้เหมือนกันแต่ว่าในตรงนี้ที่คุณผู้ชมอาจจะบอกว่ามันเป็นเฉพาะทางนิดนึงตรงที่สกิลอัลติเมทของมันเนี่ยอาจจะใช้คอมโบในการ PVP เนี่ยได้สมบูรณ์แบบที่สุดคือเล่นกับสถานะไฟหรือเอลิเมนต์เผาไหม้สัมผัสไฟฟ้าเยือกเย็นอะไรแบบเนี้ย คือมันจะไปเน้นตรงนั้นมากกว่าในเรื่องของตัวอันตินะแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นเป็นทีมไฟทีมมืดอะเราสามารถกดอันติได้เพื่อได้รับในส่วนของตัวแปรธาตุเนี่ยเพิ่มบัฟคริบัฟอะไรให้ทีมได้เหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันจะสูญเสียไอ้ตรงหลังจากเข้าช่วง6วิเนี่ยเมื่อฝ่ายเราไล่เผาไหม้หรือสัมผัสไฟฟ้าตรงนี้มันจะไม่ค่อยได้ใช้ถ้าเอาไปเล่นกับทีมอื่นใช่ไหมแต่ที่เหลือเนี่ยได้ใช้หมดเลย มันจะมีข้อดีตรงที่เมื่อเพื่อนเราอ่ะมีการไล่เผาไหม้นะครับหรือสัมผัสไฟฟ้ามอร์กาน่าเนี่ยมันจะไล่ในส่วนของเยือกเย็นตามแล้วมันก็จะทำการผสมปฏิกิริยาธาตุเนี่ยเป็นการเผาไหม้นะครับมีการระเบิดระเหยอะไรแบบเนี้ยทำให้สร้างสถานะตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งอันนี้คือการ PVP แบบทีมไฟเลยนั่นเองเนาะและในส่วนต่อมาเนี่ย ก็คือว่าถ้าเราไม่ได้เล่นนะครับเป็นทีมไฟเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถปลดปล่อยบัฟนะครับเบื้องต้นเนี่ยได้ค่อนข้างถี่และก็ตลอดรูปแบบการต่อสู้ดาเมจคริอัตราคริโจมตีเนี่ยได้กับทุกมังกรเล่นได้หมดเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันคือข้อดีของตัวน้องเลยนั่นเองเนาะเนี่ยนะครับตัวมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราลองดูหน้าที่การบัฟของมันนั้นดีขนาดไหนถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เล่นนะครับในส่วนของทีมไฟเนี่ย ตัวน้องสามารถบัฟได้ไหมบัฟได้แล้วก็เก่งเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยนะเดี๋ยวเราจะไปลองนะครับให้ดูกับทีมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทีมแสงเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาเอลิเมนต์เลยนะครับเพราะว่าทีมมันน่ะไม่มีในส่วนของสัมผัสไฟฟ้าด้วยเพราะตัวละครที่ผมใส่ลงมาณตอนนี้ก็ไม่มีสัมผัสไฟฟ้าและทีมกระดูกเอาไปเล่นได้ไหมเล่นได้หมดอ่ะก็คือบอกอย่างบอกเบื้องต้นว่ามันเล่นได้หมดเลยสำหรับตัวโมกาน่าเนี่ยอย่างทีมเนี้ย ถ้าเราลงไปนะฮะมันจะไม่มีในส่วนของพวกตัวอัตราคริหรือดาเมจคริหรือการเพิ่มโจมตีที่มันได้บ่อยๆ เพราะว่าทีมมันไม่ได้สร้างสถานะพวกนั้นอยู่แล้วใช่ไหมสังเกตที่หัวของแต่ละตัวนะฮะมีการเพิ่มแค่อัตราคริเท่านั้นนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมนี่นะฮะผมใช้เมาส์ชี้ดูอยู่นะแต่เมื่อเราใส่มอร์กาน่าลงมาเดี๋ยวลองดูว่ามันจะ
สามารถบัฟได้ดีและถี่ขนาดไหนนะคุณผู้ชมสำหรับ PVE เนี่ยบอกไว้เลยว่ามันใช้ได้หมดอย่างที่ผมบอกไว้ช่วงต้นคลิปว่าถ้าถามในเรื่อง PVE นะครับหรือการตีมอนดันดาอะไรทั่วไปอะมอร์กาน่านะครับสามารถไปได้กับทุกทีมและเก่งแบบมากๆนั่นเองเนาะอืมอันนี้ก็คือทีมที่ไม่มีมอร์กาน่านะสถานะบัฟดาเมจจะไม่ค่อยมีดาเมจมันก็จะไม่ค่อยเบิ่มนะคุณผู้ชมเอาตีไม่มีเล่นได้ไหมไม่มีเล่นได้อยู่นะแต่ว่าถ้ามีมันก็จะเล่นง่ายยิ่งกว่าเดิมอะไรแบบนี้นี่เองเนาะคุณผู้ชมแต่มันจะปิดตัวพวกนี้ยากหน่อยนะสำหรับทีมผมนะครับเพราะมันไม่มีตัวดาเมจแบบว่าสามารถเจาะได้แบบแรงๆอะถ้ามีตัวบัฟอะมันถึงจะเจาะได้แรงนะคุณผู้ชมไอ้พวกเนี้ยยืนไม่อยู่หรอกตึ้มตายสักทีดีตายสักทีไม่ตายอีกนะฮะตายเรียบร้อยแล้วใช้เวลาค่อนข้างนานนะคุณผู้ชม ไม่มีตัวบัฟนะครับสำหรับทีมกระดูกเนาะเราอาจจะเอามา PVE ทีมกระดูกดาเมจไม่พอเนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้มอร์กาน่าในการช่วยเล่นได้เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นตัวมอร์กาน่าเนี่ยลงไปเล่นกับทีมกระดูกให้ดูว่ามันมีการบัฟได้จริงหรือไม่เนาะทีมกระดูกนะครับมอร์กาน่าอยู่ไหนมอร์กาน่าอยู่นี่เราจะใส่แทนไปนะครับแล้วตัวน้องใช้อันติดีไหมใช้อันติดีเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้เก็บธาตุแล้วปล่อยแบบว่าบัฟแบบได้บ่อยกว่าเดิมเนาะคุณผู้ชมไปนะครับจึบเห็นปะนี่มันมีการเพิ่มโจมตีเพิ่มอัตราครินะครับทุกอย่างผมจะบอกเลยสังเกตทุกตัวเห็นไหมนี่ดาเมจคริมาแล้วนะครับโจมตีเพิ่มมาแล้วอัตราคริเพิ่มมาแล้วมาทุกอย่างนะครับมันทำให้การบูสต์เนี่ยได้ตลอดเหมือนกันทุกตัวในทีมเราได้หมดเลยเห็นไหม พอหมดแล้วเราก็บัฟต่ออัตราคริดาเมจคริมันก็เพิ่มขึ้นมาใหม่โจมตีก็เพิ่มขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมมันทำให้ทีมเรานั้นเล่นง่ายยิ่งกว่าเดิมนะครับบอกเลยว่า PVE เล่นได้กับทุกทีมในความสำคัญของมันนะส่วน PVP อาจจะเพาะทางนิดนึงนี่คือดูดิบัฟเต็มหัวนะครับมันเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะแล้วตัวแทงก็เอาไม่อยู่แล้วด้วยอย่างตัวตอนแรกเราเล่นมันจะค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะเล่นค่อนข้างง่ายแล้วเพราะว่าเรามีตัวของน้องเอามาบัฟดาเมจทำให้ดาเมจนั้นเพิ่มแบบมหาศาลเลยเข้าใจไหมทีนี้นะครับตัวน้องไปได้กับทุกทีมจริงๆไม่ว่าจะเป็นทีมเกนบุนะครับก็สามารถไปได้นะเว้ยอันนี้คือแบบของดีของจำเป็นนะครับบางคนอาจจะรอตัวอย่างตัวของที่มันจะเข้าเร็วๆนี้มันจะมีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวฮิตุมิของทีมแสงอันนั้นน่าถึกมากนะครับทีเนี้ยมันก็อาจจะตัดสินใจกันยากเพราะว่าตัวละครมันมีดีๆเนี่ยค่อนข้างเยอะอาจจะจริงๆเนาะดังนั้นตั้งแต่สินใจกันให้ดีๆนะตอนนี้ตัวมอร์กาน่าเราอยู่นี่นะครับเดี๋ยวถอดออกมาแล้วลองเอาไปเล่นกับทีมแสงดูนะครับทีมแสงเรานี่คริเบิ่มๆแล้วก็ดาเมจคริอัตราคริของตัวเกนบูที่เป็นดาเมจของเราเนี่ย มันก็เพิ่มได้เหมือนกันแล้วก็แรงยิ่งกว่าเดิมด้วยนะจบง่ายแบบเวอร์เลยนะครับต้องถอดตัวน้องออกไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการทดลองใช้น้องอยู่ที่ประมาณไหนดีประมาณนี้ไม่ต้องเร่งมากนะครับนี่ตัวนี้ไม่อยากใช้สกิลมันเลยกลางไปก็ไร้ประโยชน์นะครับเราเอาน้องแค่มาบัฟพอนะคุณผู้ชมบัฟคลิไปนะครับนี่บัฟเต็มหัวนะครับทีนี้มันจะแรงยิ่งกว่าเดิมนะดูดิ คือมันมีทั้งดาเมจครินะครับที่เพิ่มขึ้นอัตราคริแล้วก็โจมตีตัวเกนบุมันจะไม่แรงได้ยังไงนะครับมันใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วมันดีแล้วมันเห็นผลกว่าเดิมเพราะมันมีดาเมจคริที่เพิ่มตลอดเวลาเข้าใจไหมมันไม่เคยห่างนะมันเติมให้เรื่อยๆนะครับดังนั้นตัวมันเก่งไหมเนี่ยผมอยากจะบอกแค่นี้เลยเพราะว่าผมเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยจะข้ามน้องนะครับจะข้ามน้องทีนี้ผมก็อยากจะให้เห็นความสำคัญว่าตัวละครน้องนั้นนะครับถือว่าเก่งมากๆถ้าคุณเป็นสาย PVE หรือการดันอะไรทั่วไปตัวน้องนั้นขาดไม่ได้นะครับและถ้าเราเนี่ยเล่นเป็นสาย PVP นะครับก็อาจจะต้องคิดทบทวนเพราะว่าตัวน้องเนี่ยอาจจะต้องเล่นให้เป็นประสิทธิภาพก็คือเล่นกับมังกรไฟมืดอะไรแบบเนี้ยตรงสายมันนัดว่าดีที่สุดแล้วมันถึงจะคอมโบที่สุดแต่ถ้าเราจะเอามาแพ้บัฟดาเมจคริบัฟอะไรแบบเนี้ยตัวน้องเล่นได้นะครับแต่ว่ามันจะค่อนข้างบางนิดนึงคือถ้าเราไม่กางอันติให้มันตัวมันจะค่อนข้างบางแต่ถ้าเรากางอันติให้มันตัวมันก็จะได้ลดดาเมจอะไรลงไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือบอกเลยนะฮะว่าความเก่งมันไม่ต่างกับตัววิเวียนและอีกอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะพูดก็คือว่าตัวละครมันนั้นเป็นตัวที่
ความเก่งเล่นง่ายและใส่ลงไปในทีมยืนอันติโง่ๆบัฟให้ทีมก็จบเรื่องเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันคือหลายๆคนผมเห็นมีบอกกันอยู่นะว่ามันสามารถเล่นได้กับทีมไฟทีมมืดถ้าไม่ได้เล่นไฟมืดเนี่ยข้ามไปเลยแบบนี้อยากให้เห็นนะว่าจริงๆถึงเราจะไม่ได้เล่นไฟมืดเนี่ยเราเอาน้องมาไว้บัฟดาเมจก็สามารถทำได้นั่นเองคล้ายๆกับตัววิเวียนนั่นเองเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ